เป้าสายันสัญญามีชื่อจริงเดิมก็คือสายันดีเสมอภายหลังจากที่เปลี่ยนชื่อเป็นพรสัญญันก็มีโชคดีเสมอนักร้องเพลงลูกทุ่งชาวไทยมีน้ำเสียงเรียราอันเป็นเอกลักษณ์สัญญันสัญญาก็มีผลงานเพลงอันเป็นอมตะติดหูคนไทยมากมายหลายสิบเพลงมานานกว่า3ทศวรรษแล้วสัญญันก็นิยมชมชอบและก็รักการร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กๆตะเวนตะกวนร้องเพลงมามากมายนับครั้งไม่ถ้วนได้รับรางวัลชนะเลิศมาหลายครั้งต่อมาก็ได้ไปสมัครเป็นนักร้องอยู่วงดนตรีกับเทียนชัยสมยาประเสริฐแต่ก็ยังไม่ได้ออกหน้าเวทีจากนั้นก็ได้ย้ายไปอยู่กับวงดนตรีของวรนุชซึ่งต่อมาสัญญันก็มาอยู่กับวงรวมพลของคุณเล็กและก็คุณน้อยศรีอิงคนันก็ได้รับการสนับสนุนจากคนทั้งสองในการบันทึกเสียงเป็นครั้งแรกก็คือรักเธอเท่าฟ้าของครูฉลองการาเกตซึ่งก็เลยทำให้พอจะเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงสัญญันสัญญาก็ได้ใช้ชื่อเป็นนักร้องลูกทุ่งชายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดหลังจากที่การจากไปของสุรพลสมบัติเจริญถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้รับรางวัลทางการร้องเพลงเท่าใดแต่สัญญันก็ยังเป็นนักร้องที่มีเสน่ห์มีคำออดอ้อนแม่ยกแฟนเพลงผู้สนับสนุนด้วยประโยคที่คุ้นเคยก็คือรักสายันน้อยๆแต่ให้รักนานๆซึ่งเป็นรูปแบบของพระเอกลิเกก็มีการไว้ข่าวแพะเป็นเอกลักษณ์เป็นประจำตัวจนทำให้คณะตลกชื่อดังต่างๆในยุคนั้นก็นำเป็นมุกล้อเรียนการแสดงอยู่เสมอเป้าสายันก็มีลูกทั้งหมด4คนเป็นลูกสาว3คนลูกชาย1คนขอบอกเลยว่าหน้าตาดีกันทั้งบ้านซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการถึง4คนแต่ลูกๆของสายันก็มีกิจกรรมร่วมกันเสมอพาคุณแม่ไปเที่ยวไปทานข้าวไม่เคยขาดเห็นแล้วก็น่าชื่นชมคุณพ่อเป้าสายันที่มองจากบนฟ้าคนที่ยิ้มด้วยอย่างภาคภูมิใจ